นี่เข้าไปทำอะไรในห้องควบคุมกล้องวงจรปิดก็มาเอาข้อมูลภาพทั้งหมดที่กล้องบันทึกไว้ได้ยังไงล่ะก็จะแฉแกให้หมดทั้งโรงแรมเลยแกไม่มีวันที่จะมีน้ำหน้าได้อยู่ที่นี่อีกแน่ที่ไอ้อิดมันซัดทอดเธอซ้ำไปซ้ำมาเรื่องว่าเธอฆ่าสมศรีฉันว่ามันก็ต้องมีมูลบ้าง รัศมีผมกลับมาแล้วครับอาดีใจไหมครับที่ยังไม่ตายตาย